สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีชาวเทคอดอปสวัสดีปีใหม่2568ด้วยคลิปนี้ก็มาช้าไปนะครับแต่ว่ามาช้ากว่าก็คือเริ่มต้นไม่ใช่วันที่6เลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ด้วยที่ว่าผมเองก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะในช่วงคาบเกี่ยวข้ามปีนะครับคลิปนี้อยากจะมาคุยเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลนะครับภายในองค์กรของเราข้อมูลในที่นี้หมายถึงข้อมูลในธุรกิจนั่นแหละข้อมูลในธุรกิจในที่นี้หมายถึงอย่างเช่นระบบ ERP ของบริษัทเราระบบบัญชีของบริษัทเราระบบ HR ของบริษัทเราระบบการเงินของบริษัทเราระบบผลิตระบบอะไรต่างๆหรือจะเรียกเป็น ERP ก็แล้วแต่นะครับรวมทั้ง AD ไฟล์แชร์เอาเป็นว่าทุกๆระบบไม่ว่าจะมีความสำคัญลดหลั่นกันยังไงอันนี้พี่อยากจะคุยนะครับเพราะว่าข้ามปี2567มาถึงปี2568เนี่ยพี่รักเองเนี่ยเจอหลายองค์กรนะครับที่ถูกคุกคามและถูกโจมตีโดย ransomware นะครับ ransomware พวกเราทุกคนรู้จักนะคือโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเข้ารหัสข้อมูลระบบข้อมูล VM ของเราทุกเคสเลยแล้วก็จะมีจดหมายทิ้งไว้นะครับว่าจดหมายทิ้งไว้ว่าเนี่ยคุณโดนแฮกนะข้อมูลของเราอยู่ที่คุณนะอะไรอย่างนี้นะครับจากที่ผมเห็นข้อมูลนะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะเอาห้องของคุณคืนนะคุณจะต้องจ่ายกี่ดอลลาร์สหรัฐต่อโฮสต์ต่อเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ว่าไปนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอดีครับทีนี้พอนะครับพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นสิ่งที่พี่ต้องมาคุยให้ฟังแล้วก็อยากจะให้พวกเราตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้นะครับก็เพราะว่าไม่อยากให้โดนและไม่อยากให้โดนแล้วเนี่ยไม่มีทางออกนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันรุนแรงยังไม่รู้สึกว่ามันรุนแรงแต่พี่รักบอกเลยนะครับว่ามันรุนแรงเมื่อคุณโดนโจมตีแล้วข้อมูลบัญชีข้อมูลต่างๆของคุณเนี่ยนะครับไม่เหลือแล้วนะหลายคนฟังพี่มาถึงตรงนี้ก็ต้องมีชุดแบ็กอัพสิพี่รักก็ถูกในองค์กรก็มีชุดแบ็กอัพการออกแบบแบ็กอัพเนี่ยนะครับเราก็ต้องถามกันไปว่าเมื่อเรามีแบ็กอัพการออกแบบแบ็กอัพของเราเนี่ยมัน protect system และ data ขององค์กรเราเนี่ยขนาดไหนคำถามที่สำคัญแบ็กอัพที่มีมันป้องกันความเสียหายระดับไหนนะครับบางองค์กรนี่ต้องบอกเลยนะว่าหลายองค์กรไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องแบ็กอัพอย่างจริงจังนะครับต่อให้เป็นผู้บริหารหลายองค์กรก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับระบบแบ็กอัพไม่ได้ให้ความสำคัญในการจะซื้อของมาซื้อซอฟต์แวร์มาซื้อสตอเรจมาและยังไม่ได้ให้ความสำคัญในเชิงที่ว่าข้อมูลมันจะต้องนะครับเป็นเป็น3-2-1ใช่ไหมครับ3 copy 2 media offsite 1ที่นะ3-2-1-1 อาจจะต้องมี immutability และจะต้องไม่มี error สักแอะเลยก็คือ3-2-1-1-0อย่างที่พี่เคยพูดให้ฟังนะครับไม่ต้องพูดถึง3-2-1-1-0นะแค่3-2-1หลายๆองค์กรผู้บริหารก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้การจะมีแบ็กอัพก็มีแบ็กอัพในเลเวลที่ขอแค่นะครับไฟล์คอรัปต์ไฟล์เสียไฟล์โดนไวรัสแล้วกู้คืนได้นะครับสำรวจตัวเองดูนะว่าองค์กรตัวเองเป็นเลเวลไหนถ้าไม่ใช่เลเวลแรกที่พี่รักพูดก็คือมีแบ็กอัพแต่ไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างมีเพื่อที่จะเอาไว้กู้คืนข้อมูลกลับคืนไปแบบติดไวรัสหรือไฟล์มันโดนลบหรืออะไรเงี้ยเท่านั้นแบบที่1นะครับแบบนี้ นะครับข้อมูลอาจจะอัปเดตอัปทูเดตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะปกติเราจะต้องพูดถึง RTO และ RPO ก็คือข้อมูลมันหายใช่ไหมมันเอากลับคืนมาได้เป็นข้อมูลของเมื่อวานนี้หรือข้อมูล1 ชั่วโมงที่แล้วหรือข้อมูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอันเนี้ยนี่คือ RPO ไงไม่รู้หลายๆองค์กรนะครับด้วยความที่ไม่ให้ความสำคัญกับแบ็กอัพแค่ตรงนี้ก็
นะก็ไม่ได้ตอบโจทย์แต่ว่าเฮ้ยแสดงว่าองค์กรของเรานะครับมีแบ็กอัพแต่โปรเทคแค่ในเลเวลไฟล์เสียไฟล์ติดไปรับหรือไฟล์มันเจ๊งแล้วเอาขึ้นมาได้แค่นั้นเองนะครับบางองค์กรบอกว่าโอเคให้ความสำคัญระบบแบ็กอัพนะพอดีนะฮะ ให้ความสำคัญระบบแบ็กอัพนะให้ความสำคัญก็คือมี321นะมี Copy Production นะครับระบบ Production เองก็เป็น HA นั่นนี่ในแง่ของฮาร์ดแวร์เฟลเลียคงไม่มีปัญหาหรอกนะครับก็มีแบ็กอัพ3 Copy ออกมาCopy ออกมานะครับโดย Copy ที่1ก็อยู่บนดิสก์นะครับ Copy ที่2เนี่ยนะก็มีการเลพิเคทออกไปข้างนอกนะครับแบ็กอัพออกไปสตอเรจข้างนอกนะถ้านับไอชุดที่3ที่เป็นโปรดักชันก็3ชุดแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีการคิดมากกว่านั้นก็คือ3 copy เนี่ยนะบางที่นะครับขึ้นคลาวด์เป็นอีก copy ที่3ขึ้นคลาวด์เป็นอีก copy ที่3นะครับเวลานะเรามีแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาตอบคำถามให้ได้ว่าโอเคเราให้ความสำคัญกับระบบแบ็กอัพในองค์กรเราแบ็กอัพครบทุกอันเลยนะครับแล้วเราก็ดีไฟล์แล้วว่าในองค์กรของเรานะถ้าระบบนี้สูญเสียระบบนี้พังทลายระบบนี้เกิดปัญหาความเสียหายเนี่ยเป็นหลายแสนเลยต่อชั่วโมงหรือเป็นล้านเลยวันละล้านวันละหลายแสนหรือวันละหลายหมื่นนะครับและถ้าสมมติว่ากว่าเราจะเอาข้อมูลระบบคืนมาได้ต้องใช้เวลาหลายวันหลายสัปดาห์เกิดผลเสียกับธุรกิจอย่างแน่นอนคือธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมันอยู่บนดิจิทัลไงมันอยู่บนซอฟต์แวร์นะครับธุรกิจมันจะรันได้ระบบมันต้องอยู่นะระบบในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงแค่ดัตต้าเบสติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ดัตต้าเบสอาจจะต้องนั่นนู่นนี่ปกติเราแบ็กอัพซิสเต็มปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้แบ็กอัพแค่ระบบเพราะเราไม่ได้แบ็กอัพแค่ดัตต้าเบสเราต้องแบ็กอัพเป็นระบบถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยในการแบ็กอัพขององค์กรนะครับขนาดใดก็ตามที่เริ่มให้ความสำคัญกับนะครับธุรกิจของตัวเองแล้วเพราะว่าการที่เกิดดาวน์ไทม์หรือเกิดการสูญเสียเนี่ยหยุดชะงักเนี่ยมันส่งผลกระทบกับธุรกิจมากนะครับทั้งค่าใช้จ่ายในแง่ของการเสียเวลาของการผลิตนะครับเผื่อต้องเร่งงานหรือต่างๆผลิตอย่างเงี้ยเสียเวลาและข้อมูลต้องมาคีย์ย้อนหลังอีกก็ต้องใช้กำลังพลนี่ก็เสียเวลามูลค่ามันประเมินค่าไม่ได้เลยนะพอมาถึงจุดนี้พี่ก็จะบอกว่าถ้างั้นสิ่งที่เราจะต้องตั้งคำถามนะในองค์กรเราเนี่ยจะถูกฟอร์สด้วยออดิตหรือไม่ออดิตก็แล้วแต่นะแต่เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ออดิตแล้วล่ะนะครับก็ต้องมาดูว่าโอเคหลายๆ copy ที่เกิดขึ้นคำถามสำคัญที่จะต้องถามคือถ้าเราเจอแรนซัมแวร์โจมตีแรนซัมแวร์โจมตีมันจะโจมตีอะไรบ้างต้องมีความรู้นะครับแหละมันจะโจมตีนะครับโจมตีได้ยังไงในเมื่อเรามีพี่รักก็ต้องบอกว่าถ้ามันเกิด worst case ถ้าอะไรก็ตามมันมีช่องโหว่ให้ถูกแฮ็กได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปดูได้ตลอดเวลาต่อให้เรามีระบบที่แข็งแกร่งอาจจะมีคนคอยจ้องอยู่และโดนแฮ็กเมื่อเราโดนแฮ็กได้มันอาจจะมาวางอะไรต่างๆไว้แล้วอยู่ดีคืนดีก็ปล่อยออกมามันอาจจะสังเกตการในระบบเราก่อนอาจจะไม่ได้แฮ็กปุ๊บแล้วโจมตีเลยมาปล่อยไว้เป็นเหมือนเชื้อราในระบบเราอยู่ดีคืนดีข้ามปีปุ๊บมันก็ปล่อยให้มานะครับมันโจมตีVMware มันโจมตีได้แน่นอนพี่รักเคยเห็นมาแล้วมันโจมตีโฮสต์ของ VMware แล้วเข้าไป encrypt.vmdk อะไรต่างๆของ VMware ได้หมดเกลี้ยงแน่นอนนะครับ backup server นะครับถ้าออกแบบไม่ดีอยู่ในเน็ตเวิร์กที่มันหาเจอได้มันก็เจาะและทำลาย backup server ของเราได้นะครับทำลาย backup server ของเราได้ backup server ของเราจะเป็น virtual machine ก็โดนง่ายเหมือนกันจะเป็น on prem ก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกันนะครับ
ก็มีสิทธิ์โดนจะบอกว่าไม่โดนไม่ได้นะครับเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดังนั้นแล้วเราจะมีทางรอดยังไงล่ะพี่รักเราจะมีทางรอดยังไงนะครับจากการสังเคราะห์ส่วนตัวของพี่รักนะครับหลายๆองค์กรที่พี่รักเจอรอดแต่ไม่สามารถรอดได้หมดไม่สามารถรอดได้หมดเพราะอะไรอย่างเช่นอะไรที่เป็นไฟล์แชร์มันเยอะถ้าโดนโจมตีเนี่ยมันเยอะนะครับอันนี้พี่พูดถึง worst case นะถามว่าป้องกันไม่ให้มีโอกาสโดนนั่นโน่นนี่ก็ต้องป้องกันสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าโดนอะไรที่เป็น capacity ขนาดใหญ่นะครับเราเอางี้ถ้าโดนเนี่ยทางรอดของเราคือ backup data ที่ backup ไว้ถูกไหม data ที่ backup ไว้ไฟล์แชร์เราอาจจะ backup นะครับดีไซน์ของ backup server เราก็ต้องดีไซน์ให้มัน separate ออกมาจริงๆไม่ให้มันถูกหาเจอได้ง่ายนะครับแล้วก็โดนเจาะโดนทำลาย backup server จะต้องไม่โดนทำลายเคสร้ายแรงคือ backup server โดนทำลายคำถามต่อมา backup server โดนทำลายได้แต่ data โดนทำลายไหม data ในที่นี้ก็คือเวลาเรา backup ข้อมูลมันจะ backup ลง disk เขาเรียก repository ใช่ไหมจะเป็น backup ค่ายไหนนะครับจะเป็น backup ค่ายไหนถ้า data backup อยู่คุณรอดคุณโชคดีนะครับถ้าอยู่นะรอดโชคดีนะครับ backup data ตรงนี้อันหนึ่งที่จะช่วยได้คือ immutability storage หรือ immutable ก็คือเขียนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกเลยว่าไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแบบนี้คือแบบที่1นะครับซึ่งถามว่าพี่รักเจอคนรอดไหมก็ยังไม่เจอเพราะคนที่ใช้ก็ยังไม่เจอนะครับแต่ไอคนที่เจอแล้วเนี่ยคือก่อนหน้าไม่ได้ใช้แต่ไอคนที่ใช้ immutability storage แต่บางที่มันเขียนครั้งแรกเนี่ยแล้วล็อกไปเป็นปีๆหรืออะไรเงี้ย2 ปี 3 ปีอย่างเงี้ยนะครับหรือล็อกเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยพี่รักยังไม่เจอว่าเขาเนี่ยโดนโจมตีอีกรอบที่ดีไซน์ให้ยังไม่เจอนะครับแต่คำถามคือพอมันอยู่แบบนั้นนะครับ immutability หรือ air gap ถ้าเรามี storage แบบ air gap คือมัน backup เสร็จปุ๊บมันตัดที่ตัวอันนั้นก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันนะครับคือ backup server โดนทำลายได้นะพวกเราแต่ data จะต้องอยู่เพราะเราสามารถทำ backup server มาแล้วมา mount data ที่มีที่เหลือรอดได้เพื่อจะ restore ข้อมูลเอากลับคืนมาให้ธุรกิจเรารอดพ้นจากวิกฤตได้นะครับดังนั้นสาระสำคัญมันอยู่ตรงที่คุณโดน ransomware โจมตีองค์กรของคุณนะครับร้ายแรงมากแหละนะครับไม่มีระบบไหนรอดเลยระบบแบ็กอัพแบบที่1ไม่รอดด้วยอันนี้ก็จบข่าวระบบแบ็กอัพจบข่าว2คำว่าจบข่าวที่นี้คือ Data ของแบ็กอัพก็โดนเข้ารหัสเพราะคุณไม่ได้มีหลายๆซอร์สก๊อปปี้นะครับถ้าคุณมีหลายๆซอร์สก๊อปปี้คุณขึ้นข่าวโน่นนี่อาจจะรอดนะครับอาจจะรอดมีเปอร์เซ็นต์รอดดังนั้นคุณมีหลายก๊อปปี้ที่เอาไปข้างนอกดีที่สุด และคุณมีแบ็กอัพชุดที่มันถูกป้องกันการเขียนซ้ำพูดง่ายคือไอ้แฮกเกอร์เนี่ยที่มันแฮกเรามันไม่สามารถที่จะเข้ารหัสอีกรอบเพราะถูกป้องกันก็คือเป็น air gap storage หรือเป็น immutability storage อันนี้คุณก็มีโอกาสรอดถ้าคุณใช้เมื่อกี้นะใช้คำว่า immutability storage คือเขียนครั้งเดียวแล้วมันจะล็อกมันจะไม่ให้มีการเขียนซ้ำเลยดังนั้นถ้ามันไม่ไปสามารถไปเจาะ storage ตัวนั้นได้แบบนั้นโน่นนี่นะดังนั้นไอ้คีย์ต่างๆคลิปต่างๆที่เราทำก็ต้อง secure เหมือนกันนะ immutability ตรงนี้จะช่วยได้ storage immutability storage นะครับหรือ Linux hardening เนี่ยแต่ Linux hardening เองคุณก็ต้องไปเช็คเรื่อง hardening จริงๆนะว่ามัน hardening จริงหรือเปล่านะครับแต่การใช้แบบนี้คุณมีโอกาสรอดต่อให้ backup server โดนทำลายแต่ copy data ไม่โดนอีกอันนึงคือ tape backup นะครับ air gap มีหลายแบบ
เทปแบ็กอัพก็คือแอร์แกปแบบหนึ่งมีช่วงเวลาที่แบ็กอัพ Data เนี่ยมันไม่ได้ออนไลน์เลยมันไม่ได้ออนไลน์แบ็กอัพ Data มันไม่ได้ออนไลน์นะครับดังนั้นถ้าเราจะถามองค์กรเราสิ่งที่เราจะต้องถามก็คือ1เรามีแบ็กอัพ Data หลายชุดหรือไม่แบ็กอัพ Data ของเรานั้นโดนทำลายได้หรือไม่ต่อให้แบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์โดนทำลายนี่สำคัญดังนั้นถ้าเป็นผมก็จะแนะนำพวกคุณว่า1ควรจะมีเทปแบ็กอัพเพื่อทำออฟไลน์แบ็กอัพออกไปเพราะถ้าแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์คุณโดนทำลายเทปแบ็กอัพยังมี Data อยู่เอากลับคืนมาได้2คุณควรจะมี storage ที่มันเขียนได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่สามารถ modify ได้เรียกว่า immutability storage สำหรับเอามาใช้ใน backup และซอฟต์แวร์ backup ของคุณจะต้อง support เรื่อง immutability ด้วยเช่นเดียวกัน backup server อาจจะถูกทำลายแต่ data ยังคงอยู่มีโอกาสเอาคืนมาได้3คุณควรจะมีหลาย copy 3 copy นะครับคุณจะ offsite ก็ได้นะครับ offsite ไปไกลๆนะครับและ network ที่วิ่งระหว่างตัวแบ็กอัพต้นทางกับแบ็กอัพที่อยู่ตรงออฟไซต์นั่นนะครับไม่ควรจะให้คนอื่นวิ่งเห็นด้วย Network Security ก็ต้องมาด้วยเหมือนกันนะครับจะได้ไม่ถูกค้นพบและโจมตีเป็นเป้าของการโจมตีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมห่วงครับนะหลายๆคนฟังแล้วนะครับฟังอย่างที่รักแล้วทำไมดูจริงจังก็ต้องจริงจังเพราะว่าคนที่เขาโดนเนี่ยมันปาดเหงื่อต่างน้ำเลยนะครับมันแทบเผาสุดเลยนะถ้าระบบของคุณเนี่ยเป็นระบบสำคัญในองค์กรคุณเองเนี่ยนะครับซื้อมามีการทั้งซื้อราคาซอฟต์แวร์ไลเซนส์แพงเกิดเหตุอย่างนี้ซอฟต์แวร์ไลเซนส์นะครับต้องมีการ activate อะไรต่างๆอีกนะครับการ implement ระบบกว่าจะขึ้นระบบได้คุณใช้เวลาเป็นเดือนใช่ไหมครับเนี่ยเป็นเดือนและมีค่า implement ด้วยนะครับถ้าคุณไม่มีการสำรองระบบที่ดีที่ตอบโจทย์ว่าถ้าเกิดเคสเวิร์สเคสร้ายแรงขั้นนี้เนี่ยคุณจะเอากลับมาได้ยังไงไม่ได้อันนี้มันอันตรายสำหรับผมก่อนผมมาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าผมเองหวังดีว่าพวกเราฟังคลิปนี้แล้วอย่าชะล่าใจนะครับกลับไปตั้งคำถามว่าถ้าเกิด ransomware โจมตีระบบเราจะรอดไหมนะครับระบบเราจะรอดไหมbackup ของเราเนี่ยมีโอกาสโดนโจมตีไหมมีโอกาสแล้ว Data ของเรามีโอกาสโดนโจมตีไหม Data Backup นะโดนมีโอกาสทำไมจะไม่มีโอกาสโดนล่ะก็อย่างที่พี่คุยให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับฝากเอาไปรีบพิจารณารีบตระหนักแล้วก็จัดหาโซลูชันมาแล้วให้มันตอบคำถามได้นะครับว่า worst case เราจะทำยังไงแล้วกันให้ได้นะครับโอเคก็เอาความรู้แล้วก็ปัญหาที่เจอมาฝากหวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับก็สวัสดีปีใหม่ 2568 ก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ